ขาชี้ก้นยกขาชี้ก้นแล้วก็เข้าไปแล้วก็คือตรงๆเลยป้องกันเขาดิ้นป้องกันอะไรต่างๆเวลาพับก็คือสังเกตขาที่เขาพับอย่างนี้นะครับยืดมือมาเข้าใส่ทีนี้พอใส่แล้วขั้นต่อไปคือการฝึกฝนเดี๋ยวจะฝึกทั้งสองรูปแบบเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะแนะนำให้ฝึกฝนต่อเลยนะกับท่านอนเนี่ยนะครับเราอยู่ด้านนี้ก็ลักษณะนะครับเหยียดขาลงไปนะครับจับตัวก็พลิกมาเลยนะครับแล้วก็ลักษณะคือนั่งขออนุญาตนะครับเข้าไปได้ดีนั่งเข่าลงไปนะครับพับขามาขาหนึ่งนะครับขานี้ก็จะเป็นลักษณะคือครับขานี้ก็จะเป็นลักษณะคือขออนุญาตนะครับจริงๆต้องคุกเข่าเข้าใจไหมตรงนี้เข้าใจขาเรียงขาอายุเยอะแล้วก็ตรวจค้นนะครับเอวเสร็จก็มาตัวเสร็จด้านบนท่านี้